สดีครับดีไซน์ฟันวันนี้ผมมาอยู่ที่บ้านหนึ่งหลังในย่านรามอินทรานะครับผมเองยังไม่ขอสปอยหรือว่าเปิดเผยรายละเอียดของบ้านหลังนี้ให้คุณฟังมากสักเท่าไหร่นะครับเพราะว่าผมอยากจะให้คุณสัมผัสแล้วก็รู้จักมันเหมือนตอนที่ผมเนี่ยมาดูบ้านหลังนี้เป็นครั้งแรกนะครับนี่เป็นเพียงประตูบานแรกที่เปิดต้อนรับคุณนะครับแต่ว่าบ้านหลังนี้ยังมีประตูอีกหลายบานที่พร้อมจะให้คุณเข้าไปหาคำตอบแล้วก็ไปค้นพบความน่าสนใจรวมถึงสเปซที่มีเสน่ห์มากๆของบ้านหลังนี้ครับสวัสดีครับพี่หมีครับสวัสดีค่ะครับนี่คือพี่หมีนะครับเป็นสถาปนิกของบ้านหลังนี้ครับบ้านชื่อว่า RMT 14 Residence ครับพี่ชื่อเท่มากเลยนะพี่ RMT ย่อมาจากอะไรแม่เห็นคำแบบนี้แล้วสงสัยมันคงจะไม่เท่ใช่ไหมพี่รามอินทรา 14 รามอินทราเลยก็ขับมาได้เลยนะฮะค่ะตรงไปตรงมาตรงไปตรงมาเลยค่ะผมเข้ามาเนี่ยพี่ปิดประตูปุ๊บแล้วหลายๆเอลิเมนต์มันชวนให้เราตั้งคำถามเต็มไปหมดเลยครับแล้วก็ผมก็รู้สึกว่าเราคาดเดาไม่ได้จริงๆพี่ว่าบ้านหลังนี้ข้างหลังจะมีอะไรแต่ว่าเดี๋ยวเราค่อยๆเผยกันไปแล้วกันทีละส่วนแล้วกันนะครับก็เริ่มต้นอยากให้พี่หมีเล่าให้ฟังก่อนดีกว่าว่าจุดเริ่มต้นของบ้านหลังนี้เนี่ยเป็นมายังไงพื้นที่แต่ก่อนเนี่ยขนาดเท่าไหร่กี่ไร่แล้วก็ทางเจ้าของบ้านเขามีแนวคิดยังไงฮะในการออกแบบบ้านหลังนี้ครับบ้านมีพื้นที่ประมาณแบบไร่กว่าๆค่ะแล้วก็เจ้าของบ้านอยากได้เป็นสไตล์แบบรีสอร์ทบ้านชั้นเดียวค่ะแผ่ๆหน่อยอะไรแบบนี้ค่ะเหมือนแบบกระจายให้เต็มพื้นที่แล้วก็อิเลเมนต์หลักที่อยากได้มากๆก็คือวงเวียนหน้าบ้านค่ะอยากได้บ้านที่แบบมี drop off อะไรแบบนี้feeling มันจะเป็นแบบโรงแรมนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยค่ะในมุมของการที่มันมี drop off แบบนี้เนี่ยนะฮะแล้วก็ข้างๆเราจะเห็นว่ามันมีลักษณะเหมือนเป็นเนินขึ้นไปแล้วก็โอบล้อมเราอยู่อยากให้คนเกิดความรู้สึกยังไงพี่เพราะจริงๆมันถือเป็นส่วนอินโทรก่อนที่จะเข้าบ้านนะครับเหมือนจริงๆแล้วไม่ได้อยากให้แบบตัวบ้านมันแบบ expose ออกมาทีเดียวตั้งแต่เลี้ยวเข้ามาเหมือนแบ่งสเปซเป็นคอร์ดในแต่ละชั้นอันนี้คือเหมือนเป็นคอร์ดที่1แล้วก็ข้างในก็จะเป็นแบบคอร์ดที่2คอร์ดที่3อะไรอย่างเงี้ยไปเรื่อยๆค่ะส่วนไอ้ตัวที่มันเป็นเหมือนกำแพงล้อมรอบแล้วก็เป็นเนินดินขึ้นไปอย่างเงี้ยค่ะคือจริงๆคอนเซปต์กำแพงอ่ะมันมาตั้งแต่แรกละแต่ว่าเนินดินอ่ะก็คือเหมือนแบบแลนด์สเคปอ่ะเขาแบบว่าเพิ่มความน่าสนใจให้กับกำแพงเพราะว่าไม่งั้นมันจะกลายเป็นกำแพงแบบสูงแบบ4 เมตรอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ด้วยความว่าเราจำเป็นต้องมีชั้น2ที่ข้างบนตรงนี้แต่เราแบบยังอยากได้บ้านที่มันดูแบบชั้นเดียวอยู่การที่แบบทอนสเกลด้วยแบบเนินดินขึ้นไปแล้วก็มีแบบเลเยอร์ของกำแพงนิดหน่อยมันทำให้แบบดูแบบบ้านมันก็ยังมีความเป็นแบบบ้านชั้นเดียวอยู่อย่างตรงนี้ที่ผมเห็นก็คือจอดรถได้ทั้งหมด5 คันนะครับแล้วก็พื้นที่มุมตรงนี้ถือว่าค่อนข้างกว้างเลยจุดหนึ่งที่รู้สึกว่ามันเหมือนคล้ายๆกับมันจะมีธีมหน่อยๆก็คือตรงเนินดินที่พอมันมีในส่วนของเหมือนเป็นหญ้าสูงๆนะพี่แล้วผมแอบเห็นตัวหมาป่าตรงนี้ผมไม่รู้ผมคิดเองว่าแต่มันเพิ่มความแฟนตาซีให้กับบ้านหลังนี้ที่เหมือนคล้ายๆกับว่าคุณกำลังหลุดเข้ามาอยู่ในโลกอะไรบางอย่างที่ได้รับการออกแบบอยู่แฟนตาซีของเจ้าของบ้านหมายถึงหมาป่านี่เลยพี่ใช่คือเขาเป็นเหมือนแบบผู้ล่าหรือเปล่าฮะถูกต้องเขาเป็นผู้ล่าค่ะจริงๆก็คือเป็นคาแรคเตอร์ของเจ้าของบ้านนั่นแหละค่ะแต่ว่าอันนี้คือเป็นไอเดียที่แบบพี่แลนด์สเคปเขาแบบแอดมาให้ว่าแบบมันน่าจะมีสคัลปเจอร์อะไรสักหน่อยที่มันทำให้ตัวบ้านดูมีความแบบน่าสนใจแล้วก็มีกิมมิคกุ๊กกิ๊กขึ้นมาอะไรแบบนั้นค่ะแล้วก็อีกจุดหนึ่งก็คือขอให้ดูศาลพระภูมินิดนึงเพราะเป็นศาลพระภูมิที่มีการออกแบบคือจริงๆมันล้อไปกับตัวกำแพงอะค่ะเพราะไม่อยากได้ให้มันเป็นแบบเหมือนเป็นสแตนที่เป็นศาลพระภูมิแบบจริงจังขนาดนั้นค่ะคือปกติจะเป็นเหมือนแบบสแตนอะโลนตั้งเดี่ยวๆเลยอันนี้ก็คือเหมือนมันมาจบที่ตรงแนวใช่ค่ะเหมือนตำแหน่งมันต้องอยู่ตรงนี้ด้วยค่ะด้วยองศาของมันด้วยป่ะฮะเพราะจริงๆการวางของมันเหมือนแบบไม่ได้สนแกนคือบิดแกนตรงนี้ของมันเลยคือต้องอยู่ตรงนี้แล้วมันก็จะทำให้เป็นแบบถ้าจะบล็อกแบบหยุดกำแพงตรงนี้แล้วเป็นเวิร์กก็มันจะดูเป็นเวิร์กวายเกินไปครับผมจริงๆก็ถือว่ามันเป็นดีเทลในแง่ของการออกแบบซึ่งปกติแล้วหลายๆบ้านก็อาจจะต้องเจอจุดตรงนี้นะพี่ที่เขาไม่รู้จะทำยังไงก็ต้องยอมซื้อศาลพระภูมิสำเร็จรูปที่มีอยู่แล้วซึ่งจริงๆถ้าการออกแบบแล้วทำให้มันคล้อยตามไปกับดีไซน์ได้ก็จะเป็นเรื่องที่ดีกว่าใช่ครับอย่างพื้นเนี่ยนะครับผมขอเจาะเรื่องวัสดุอันนี้คือเป็น cobblestone ใช่ไหมพี่ทำไมถึงเลือกใช้วัสดุนี้ครับพี่สเกลมันโดเมสติกสเกลอะค่ะแล้วมันก็เข้ามามันก็มีเสียงในการแบบว่าขับเข้ามาก็มีเสียงเข้ามาอะไรแบบนี้ค่ะมันก็เป็นฟีลลิ่งที่มันเป็นแบบรีสอร์ทนิดนึงค่ะครับผมคืออย่างที่บอกคือพยายามจะทำให้ฟีลลิ่งของเจ้าของบ้านเวลาเขากลับมาเนี่ย
เป็นฟีลลิ่งของรีสอร์ทของการที่ได้พักผ่อนจริง ใช่ ๆซึ่งมันก็เริ่มตั้งแต่บริเวณนี้เลย ค่ะ เดี๋ยวเราจะเข้าไปดูด้านในกันซึ่งจากประตูด้านหน้าที่เราให้ดูเนี่ยครับประตูด้วยสเกลของมันก็คือสเกลใหญ่แล้วก็เหมือนเป็น3ตอนเลยนะครับจริงๆทั้งหมดมันคือเป็น6บานเลย ค่ะ ทำไมต้องอลังการขนาดนี้เลยครับพี่ เพราะว่าเอาจริงๆก็คือ drop off มันมาอลังการแล้ว ครับ เราก็เลยต้องแบบว่า สเกลต้องตามมันไป สเกลก็ต้องตามมันไปแล้วค่อยๆ อ่า ถอนสเกลเข้าไปเป็นแบบสเกลบ้านเข้าไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะ โอเคครับงั้นเดี๋ยวเราลองเข้าไปดูด้านในกันฮะตามหมาป่านี่เข้าไปเหมือนหมาป่ามันจะนำทางเราเข้าไปนะพี่ ใช่ใช่ โอเคครับ ไป เดี๋ยว เจ เข้า อ ไปดู รังหมาป่าข้างใน รังหมาป่าข้างใน จริงๆแล้วบ้านนี้ควรจะชื่อรังหมา รั ป่าง หมาป่า โอเคครับพอเปิดเข้ามาผมเชื่อว่าสิ่งที่หลายๆคนได้เห็นเหมือนผมเนี่ยเปลี่ยนความรู้สึกเลยว่าสเปซข้างในเป็นแบบนี้ครับนี่มันรีสอร์ทจริงๆนะพี่ จริงค่ะ คือรู้สึกว่าถ้าผมนั่งตรงนี้เดี๋ยวอีกไม่นานก็จะมีพนักงานมาแบบเวลคัมดริงก์ค่ะเป็นแบบน้ำ ใช่ มะตูมน้ำอะไรอย่างนี้นะพี่ ถ้ามีปาร์ตี้ก็ตรงนี้ก็เป็น welcome space อ๋อ ที่จะมี ครับ เบียร์มาเสิร์ฟอะไรแบบนี้อืม แล้วที่มันงงไปกว่านั้นก็คือเข้ามาเนี่ยคือมันเจอแบบขอนกลางบ้านแล้วก็มันเปิดโล่งมาอย่างนี้เลยฮะทั้งที่ตอนแรกอย่างที่ผมบอกคือตอนที่เรายืนอยู่ข้างนอก ตรงมุมที่จอดรถผมก็รู้สึกว่า มันเป็นบ้าน2ชั้นนะ ค่ะ เข้ามาก็นึกว่ามันคงเป็นแบบถ้ามีพื้นที่ที่มันเป็น outdoor หรือเป็น semi outdoor ผมว่ามันคงนิดเดียวอะไรเงี้ย แต่เข้ามากลายว่าแบบให้ความสำคัญกับพื้นที่ตรงนี้ค่อนข้าง ค่ะ มากเลยครับทำไมถึงออกแบบพื้นที่ในส่วนที่เราเข้ามาเราให้เจอกับแบบนี้ก่อนเลย จริงๆแล้วก็คือมันสืบเนื่องมาจากประสบการณ์สมัยที่ทำงานเป็นแบบจูเนียร์อาร์คิเต็กที่บริษัทเดิมที่สถาปนิก49อะค่ะ ก็คือที่นั้นก็คือแบบเหมือนเจอ space surprise space ในแต่ละหลายๆบ้านก็เลยประทับใจใน space นี้ค่ะ แล้วก็เลยเอามาใช้ในการเหมือนแบบว่าเจอเป็น welcome space แล้วก็จริงๆแล้วการใช้งานของเจ้าของบ้านตรงนี้ก็คือมีปาร์ตี้ค่อนข้างบ่อยเข้ามาเจอก็คือตรงเนี้ยก็จะเป็นเหมือนกับแบบ party space ในส่วนแรก ครับ คือบางทีก็มีแบรนด์มาตั้งอะไรแบบเนี้ยค่ะ คือจ้างวงดนตรีมาเลย ใช่ ในตอนกลางวันอ่ะมันก็เราก็เหมือนจะแบบนั่งอยู่ในสวนในรีสอร์ทที่เป็น ค แบ รับบ เซอร์ไพรส์จากข้างนอกเข้ามาค่ะ แล้วก็จริงๆมันก็มีส่วนของแบบจริงๆมันเป็นมีสระน้ำอย่างนี้ด้วยนะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยจริงๆทุกอย่างมันครีเอทให้เราสัมผัสได้ถึงฟีลของแบบรีสอร์ทของการพักผ่อนเลยจริงๆถ้าให้พูดถึงแปลนเนี่ยครับโอเคเข้ามาในส่วนด้านนี้ประตูตรงนี้คือเป็นห้องอะไรครับพี่ ตรงนี้จะเป็นส่วนของคุณพ่อคุณแม่ค่ะ ก็คือจะเป็น ครับ private zone อีกโซนเลย แล้วก็ตรงนู้นจะเป็นเหมือนกับแบบ party house เป็น ครับ เป็น living room ของทุกคน อืม ค่ะเธอ ครับ ไปด้านในก็จะเป็นส่วนของเจ้าของบ้าน อ๋อด้านในคือจริงๆมีด้านในเข้าไปอีกใช่ไหม มีด้านใน ฮะ เข้าไปอีก ข้างบนก็จะมีเป็นเหมือนแบบ guest room กับ fitness ขึ้นไปอี ครั ก บ ค่ะ ตลอดยาวทั้งแผงเลยไหมครับ ใช่ยาวทั้งแผงเลย ก็คือเหมือนกับแบบเข้ามองข้างนอกมามันก็เหมือนบ้าน2ชั้นแต่เข้ามาข้างในก็จะเป็นเหมือนกับแบบยกชั้นที่2ขึ้นไปเลยเหมือนเป็นแบบใต้ถุนเรือนไทยอะไรแบบนี้ แต่ก็จะเห็นว่าตรงนี้มันเป็นเหมือนส่วนใจกลางของบ้านเลยที่ ค่ะ ถือว่าให้พื้นที่เยอะ แล้วก็ให้ความสำคัญมากๆเลยนะครับ คือใครแขกไปใครมาก็จะมาเจอตรงนี้ก่อนทางตรงนี้ก็จะเป็นแบบทางเดินทะลุไปออฟฟิศของ อืม ของคุณเจ้าของบ้านอะไรแบบ อ๋อ นั้น คือออฟฟิศ ค่ะ ตรงนี้คือเชื่อมติดกันเลยนะฮะ ใช่ มีประตูที่เชื่อมถึงกันได้ ประตูค่ะ ครับอีกจุดหนึ่งก็คือในส่วนของบันไดวนสีดำเนี่ยคือจริงๆมันเท่มากเลยฮะแล้วผมรู้สึกว่ามันเป็นเหมือนสครับเจอร์ ค่ะ อันนึงด้วยตำแหน่งของมันเนี่ยเวลายิงภาพถ่ายภาพมาเหมือนถูกจัดวางไว้ได้อย่างแบบลงตัวเลยนะพี่ทำไมตรงนี้ถึงเป็นบันไดวนแล้วก็ขึ้นก็ต้องขึ้นจากบันไดนี้เท่านั้นป่ะ ใช่ค่ะ อ๋อตรงนี้ไม่สามารถมีบันไดขึ้นไปได้ ไม่มีแล้วค่ะ อ่า ก็คือเป็นบันไดเมนหลักของชั้น 2 เลยเนี่ยแหละค่ะ ครับ ที่เป็นบันไดวนเพราะว่ามันกินพื้นที่น้อยที่สุด แล้วมันก็ อ่า ดูเป็นแบบ sculpture form ที่สุดอะไรอย่าง ครั เงี้ บ ย ผ ค่ะ ม แล้วก็อย่างตรงเนี้ยก็จะเป็นเหมือนกับแบบพื้นที่เกม area อันนี้ก็โต๊ะ ครับ เกม มีโต๊ะเกมอยู่ด้วย ใช่ค่ะ อีกอย่างหนึ่งก็คือตัวของแนวดินเนี่ยนะครับ ค่ะ มันตามมาจากข้างนอกเลยนะพี่ ใช่ค่ะ ก็คือจากด้านนอกที่ถ้าเกิดว่าเรายังจำกันได้อยู่นะคะตามเข้ามาจนถึงด้านในนี้แล้วก็เป็นแนวขึ้นไปเหมือนเดิม เป็นสโลปขึ้นไป แต่สิ่งที่น่าสนใจคือ
สิ่งที่เรานำมาปลูกเนี่ยมันมีความแตกต่างกัน อันนี้ที่มันเป็นต้นอะไรเลยครับพี่สามารถเล่าให้ฟังได้ไหม อัน ครั นี้ บ ต้นประทัดจีนค่ะ อืม อาจารย์เขาเข้ามาดูก็คือแนะนำว่าลองอันนี้ อ่า ลองปลูกแล้วก็แบบมันก็เลยดูฟูๆล้อกับหมาป่าเข้าไปแล้วก็เลยไล่ขึ้นไปถึงตรงนู้นเลยค่ะ ครับ แล้วก็ที่เหลือตรงนี้มันก็คือเป็นเรียกว่าพืชแบบเซอร์ไวเวอร์มากกว่านะ ค่ะ ก็เป็นพวกเฟิร์นกระดกนารี ครับ แบบนั้นที่อยู่ในที่ร่มได้ อืม ค่ะ ครับก็คือมุมนี้อาจจะเป็นมุมที่ไม่ได้โดนแดดเท่าไหร่ ใช่ ก็เลือกเป็นเฟิร์นไป แต่ว่าจริงๆด้วย ค่ะ texture ของมันด้วย ก็เลย ความหนาแน่นหรือว่าความโปร่งความอะไรมันแตกต่างกันจากประทัดจีนนะพี่ ใช่ ประทัด ค่ะ จีนจะสูงกว่าแล้วก็มีการแตกๆออก ใช่ จริงๆที่เป็นประทัด มันก็ ก็คือเพราะมันนี่นะ มี พี่ การแตกตอนที่มันออกดอกมันก็เป็นแตกเป็นแบบดอกแดงๆเล็กๆเล็กๆน่ารักมากเลย ครับพออาจารย์มาแนะนำจากตอนแรกถ้ามันเป็นหญ้าเตี้ย ใช่ ๆเตียนๆเลยเนี่ย หมาป่าก็จะไม่ดูน่าสนใจเท่านี้ อ่า น้องหมาป่าก็วิ่งลุยหญ้ามาเลยจ้าวิ่งเข้าไป ครับ ค่ะ แล้วก็เหมือนกับแบบไล่ไอ้ตัวเนินดินนี้ก็ไล่ขึ้นไปข้างบนไปถึงแผงต้นสนตรงนั้นคืออ ม ช่วยสกรีนอะไรอะตัวออฟฟิศที่สูง3 ชั้น 2 ชั้นครึ่ง ครับ ค่ะ ก็ทำให้มันไม่ได้ดูเป็นแบบตึกที่มันแบบโซลิดขนาดนั้น มันก็จะหายไปเลยเบลนเหมือนมีแบบมีตึกอยู่ข้างหลังเบา ครับผมมองจากประตูตอนที่บ้านยังปิดอยู่นะฮะ ค่ะ มองขึ้นมาก็จะเนี่ยเจอต้นขานางนี่มันแทงขึ้นมาเลย แล้วก็พอเข้ามาดูจะเห็นว่ามัน ๆเป็นฟีเจอร์หลักของตัว หลั บ้าก น เลย ใช่ ทำไมถึงเลือกเป็นต้นขานางด้วยฟอร์มหรือด้วยอะไรของมันครับพี่ ด้วยฟอร์มไหมใช่ค่ะ ก็ขึ้นไปเป็นแบบคือขานางข้างล่างเขาจะโล่งๆใช่ไหม ครับ ข้างบนเขาจะแตกใบคือวิวที่เราอยากเห็นมันก็จะเป็นแบบเหมือนลำต้นคลีนๆนะคะ ไม่ได้อยากให้เห็นเป็นแบบว่ารกๆอะไรอยู่ข้างล่าง ครับ ขึ้นไปแตกข้างบนให้มันเป็นร่มเงาเฉย อยากจะย้ำอีกสักทีหนึ่งก็คืองานออกแบบแลนด์สเคปเพราะผมว่าบ้านนี้ถือว่าเป็นตัวอย่างหนึ่งที่ผมสามารถเล่าได้ชัดเจนว่าแบบทุกอย่างเหมือนมันเป็นเรื่องเดียวกันไปหมดนะพี่การสร้างธีมสร้างความรู้สึกเหมือนกับว่าเราเข้ามาอยู่ในส่วนของทุ่งหญ้าตรงนี้นะฮะ ๆค่ะ แล้วก็หมาป่าเนี่ยมันก็ยังตามเรามา มันก็คอยเล่าเรื่องให้เราฟังว่าแบบว่าคุณอยู่ในพื้นที่ที่คุณได้พักผ่อนจริงๆ แล้วเวลาเรามองไล่ไปเนี่ยการเลือกเอาต้นประทัดจีนมาเนี่ยมันช่วยทำให้เหมือนผมมองตัวนี้เป็นงานอาร์ตนะพี่ ค่ะ ส่งให้หมาป่ามันมีสตอรี่ชัดเจนขึ้นอะไรแบบนี้ ครับซึ่งถ้าใครที่กำลังมองเรื่องการออกแบบสวนออกแบบแลนด์สเคปอยู่เนี่ยจริงๆน่าจะเอาตัวอย่างตรงนี้ไปศึกษาได้ แล้วก็ด้วยต้นไม้ที่ความแตกต่างของฟอร์มมันเนี่ยมันส่งผลจริงๆต่อความรู้สึกของเรานะแล้วก็ไล่เรียงกันไปอย่างที่พี่บอก ค่ะ ค่อยๆขึ้นไปจนเป็นต้นสนอย่างนี้ด้วยเลยนะครับ ก็ต้องลองผิดลองถูกกันไปสักพักหนึ่งอะค่ะกว่าจะได้มาเป็นประทัดจีนก็หลายรุ่นอยู่ เดี๋ยวขอเข้าไปดูด้านในสักนิดหนึ่งแล้วกันนะครับ ได้ พี่ให้พี่พาไปดูส่วนที่ ค่ะ บอกว่าเป็นส่วนปาร์ตี้ พี่หมีครับตอนนี้เข้ามาอยู่ในโซนของปาร์ตี้เฮาส์นะฮะตรงนี้คือตืดๆกันเลยใช่ไหมครับพี่ ตื่นๆ โอ้ เลยค่ะ คือจะเห็นว่ามันก็เป็นอีกมุมหนึ่งที่ให้พื้นที่ค่อนข้างเยอะเลยนะครับ ก็คือยาวตลอดแนวตรงนี้เลย ซึ่งแนวนี้จริงๆมันก็เหมือนเป็นแนวที่เวลาเราเข้ามาเนี่ยมันขวางกันไม่อยู่เลยนะครับเริ่มจากมุมนี้ก่อนตรงนี้คือเป็นส่วนของ เป็ แพ น น ส่วน ทรี ของ นะ แพ คน รับ ทรีแล้วก็แบบว่าเวลามีปาร์ตี้ก็จะมีแบบแคทเทอริงมาอะไรแบบเนี้ยค่ะมาตั้งเป็นแบบซูชิบาร์หรือว่าเป็นแบบเบียร์ ครับผม ค่ะ โซนตรงนี้ก็คือเป็นสีเข้มเลยนะครับ จ้ะ คือจะเห็นว่ามันจะมีส่วนแค่ฝ้าเท่านั้นนะพี่ที่พี่จะเลือกใช้เป็นไม้ ค่ะ ทั้งตรงนี้แล้วก็ตรงโซนด้านหน้าเมื่อสักครู่นี้ ใช่ค่ะ ทีนี้พอขยับมาตรงนี้นี่โหเป็นโต๊ะยาวมากเลยพี่นี่นั่งได้ 12ซีจริงๆแล้วมันได้ถึงแบบ16 requirement จริงๆอะคือประมาณ ครับ 20 แต่ด้วยความยาวของบ้านมันก็เลยเอาเท่านี้ละค่ะ ต่อหัวท้ายได้อีก2ซีทอะไรอย่างเงี้ย คือต้องบอกว่าพื้นที่นี้ต้องรองรับคนได้เยอะมากจริง ใช่ ๆแล้วก็ไปสุดตรงนั้นก็มีชุดโซฟาใหญ่ ค่ะ ทีวีใหญ่นะครับแล้วก็พอเปิดออก ก็จะเป็นศาลา ใช่ อืม แล้วมันก็เชื่อมไปจนถึงแบบโอ้จริงๆ ถ้าคนมาเยอะจริงๆ ก็คือสามารถอยู่ได้กระจายไปทั่วเลยนะครับ เคยมีเลี้ยงรุ่นที่นี่ก็โซ
ประมาณ50 คน โอ้โห ก็อยู่ได้เป็นแบบ2 โซนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ โอ้นี่บ้านนี้ถึงขนาดรองรับการเลี้ยงรุ่นได้เลยนะครับพี่ ค่ะ สุดยอดจ ลู ริ ก งๆ เด็ ค ก รับ เล็กแดงก็ลงน้ำไปเลย ตัวอ็อกเซสซอรี่ตรงนี้ก็เลือกให้มันแบบดูแบบโกธิกนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยค่ะดูดาร์กให้มันดูแบบว่าไฟในโบสถ์อะไรอย่างเงี้ยดู แต่ซึ่งจริงๆเวลามันมีจัดงานปาร์ตี้กันตรงนี้ มันก็ สว่างพอดีค่ะ สว่างพอดี ก็มืดๆแบบนี้ ครับ ค่ะ แล้วก็อย่างด้านหลังพอเรามองลึกเข้าไปเลยในส่วนของหน้าต่างไปเนี่ยฮะก็จะเห็นว่ามันก็จะเป็นเนินดิน ค่ะ อย่างที่พี่หมีบอกคือมันอยู่โดยรอบอยู่แล้ว ใช่ ถัดจากเนินดินก็ถนนแล้วค่ะ จุดที่ผมสนใจมากที่สุดแล้วตอนนี้ก็คือสิ่งที่มันอยู่หลังกำแพงนี้นั่นเองนะฮะจะเห็นว่ามันมีแนวกำแพงสีดำตรงนี้กั้นอยู่ แล้วก็มันไม่ได้กั้นแบบแค่กำแพงเดียวด้วยมันมีซอกเข้าไปอีกนั่นหมายความว่ามัน private มากจริงๆนะฮะไม่ใช่ว่าใครจะเข้าไปได้ เป็นรังหมาป่า รังหมาป่า ขอเชิญพบกับรังหมาป่า ซึ่งตรงนี้ก็คือเป็นจุดส่วนพักผ่อนของเจ้าของบ้านนะครับที่ถูกผลักมาอยู่ในสุดเลย ถ้าเกิดเราเริ่มตั้งแต่ด้านหน้าที่ผมบอกว่ามันมีความลึกแล้วก็มีความลับก็คือมันจะเป็นชั้นๆเหมือนคุณต้องค่อยๆผ่านประตูแต่ละโซนแต่ละโซนแล้วก็ที่พี่หมีบอกว่าเป็นเลเยอร์เข้ามา ใช่ โอเคครับเดี๋ยวจะให้พี่หมีพาเข้าไปดูด้านในว่ามุมออกแบบด้านหลังเนี่ยเป็นยังไงแล้วก็มีความน่าสนใจยังไงบ้างครับ ค่ะ ตามหมาป่าเข้าไปนะครับ ตามหมาป่านี่น้องหมาป่าเขาก็นำทางเราอยู่ ฮะ ถึงตรงนี้ พี่หมีครับเราจะบุกเข้าไปที่รังหมาป่าใช่ไหมพี่ ใช่ค่ะ ให้พี่หมีเล่านิดนึงว่าในส่วนของกระเบื้องตรงนี้ที่เลือกใช้คือมันเป็นจุดหนึ่งที่มันไม่ด้านนะพี่นะ ใช่เป็นหินแกรนิตค่ะ อ๋อครับ เป็นหินแกรนิตเงาเป็นแบบเลือกเป็นแบบกลอสซี่เลยคือจริงๆ มัน ครับ ได้ไอเดียมาจากพี่แลนด์สเคปค่ะ ก็คือจะได้แบบสะท้อนความเป็นสวนความเป็นแสงเราจะทำให้แบบว่าสวนขอดเล็กๆ ตรงนี้มันดูกว้างขึ้น อ๋อ ค่ะแกจะเห็นเงา จะเห็น คอนติเนียเงามันก็จะคอนติเนียเข้าไปอะไรแบบ ครับ นี้ค่ะ แล้วมันก็จะเป็นเหมือนแบบอิเลเมนที่น่าสนใจขึ้นแทนที่จะเป็นแบบกำแพงเฉย อ่า ๆค่ะ ครับก็เป็นหนึ่งดีเทลที่ อืม โอ้เห็นถึงความคิดที่ละเอียดขึ้นอีกแล้วนะฮะ ค่ะ เพราะปกติถ้าเรามองโดยทั่วไปอะสถาปนิกก็รู้สึกว่าเฮ้ยทำไมใช้อะไรเงาต้องด้าน ใช่ ด้าน ตอน สี แรก อะไร เราก็ เงี้ ไม่ ย คุ้นเห เท่ มือนกันอะไรอย่างเงี้ย ครับ ค่ะ ๆ แต่พอมาขึ้นมาจริงๆก็ดีนะคะ น่าสนใจดี อ่ามั มันก็แบบตอนกลางคืนเนี้ยตรงความเงาสีดำตรงเนี้ยมันก็จะสะท้อนไฟข้างในเข้ามามันก็แบบมีมิติมากขึ้น ครับ ค่ะ มันเป็นมุมมองหนึ่งที่บางที เราก็อาจจะคิดนำไปก่อนนะพี่ก็แบบว่าเฮ้ยไม่ได้คุณใช้ถ้าคุณไม่ได้แล้วคุณไม่เท่นะอะไรอย่างนี้ ใช่ แต่จริงๆถ้าเรามอง ก็จะชอบด้านๆ ผลลัพธ์ อ๋อแล้วก็โซนนี้ก็คือกำแพง2 อันเนี้ยมันก็คือจะเหมือนกับแบบกั้นโซนของเจ้าของบ้านแบบอย่างจริงจังไม่ว่า ครับ แขกก็คือจะเข้าไม่ได้เลย เพราะว่ามันจะมีเนินดินที่ช่วยแบบกั้นด้วยอีกทางหนึง ครับผม ค่ะ แล้วก็อย่างที่บอกมันตัดเข้ามาตรงนี้ก็จะเจอกับนี่เป็นประตู1 บานนะครับ ค่ะ ที่ต้องใส่รหัสนะพี่ ใช่ ต้องมีบัตรนี้นะฮะไม่งั้น โอเค เข้าไม่ได้จริงๆครับ คอนเนอร์แต่ว่าอันนี้เราเปิดเข้าไปเลยนะคะ ครับผม เข้ามาแล้วครับผมเจอน้องหมาอยู่ครับพี่ ค่ะน้องหมาผู้เฝ้าคอยเจ้าของ อันนี้คือจะเป็นตัวจ่าฝูง นี่ก็เป็น ครับ น้องๆที่วิ่งเฝ้าบ้านไป มันมีตัวเดียวป่ะพี่ที่มัน ใช่มีตัวเดียวที่ท่า แบบ นั่งค่ะ โอ้เข้ามานี่ผมรู้สึกมันเหมือนเป็นอีกหนึ่งวิลล่าที่แยกออกมาเลยนะพี่ ใช่ ถ้าเราดูเหมือนเวลาเราไปรีสอร์ทนะฮะ ค่ะก็จะเป็น private villa ครับแล้วก็มีต้นไม้เราแบบโอ้เนี่ยล้อมรอบแบบนี้เลย ใช่ มัน private มากจริงๆเลยนะพี่ จะเห็นว่ามีประตูทางนู้นเล็กๆ ตรงนั้นก็ ครับ เป็น service area เหมือนกันค่ะ ก็คือเวลาเมดเข้ามาทำอะค่ะ ครับ เขาก็จะไม่ต้องเข้าผ่านแบบว่าตัวบ้านมาเลย อ่า ก็คือเข้ามาทางเดินด้านหลังแล้วก็เข้ามาทำได้ ครับก็คือถ้าดูในแปลนมันจะเป็นเหมือนเป็นซอยยาวๆเลยนะ ใช่ พี่ ใช่ ที่เป็น แล้วก็มีประตู เส้นทางเดินของเมดอะไรอย่างนี้ ใช่ค่ะ อืม ของเจ้าของเนี่ยแหละค่ะ อ่าก ลับบ้านดึกๆก็เข้ามา อ๋อ ซอยนี้ ไม่ต้องผ่านหน้าบ้านอะไรแบบนี้ เผื่อจะไม่ต้องรบกวนใครอะไรอย่างนี้นะครับ ใช่ โดยรอบเนี่ยที่เราเห็นว่ามันเป็นหญ้าแบบเนี้ย
มันก็เป็นเหมือนบ้านที่วางไว้อยู่เหมือนเกาะกลางน้ำอะไรอย่างนี้เหมือนกัน ใช่ใช่ แต่ว่ามันเป็น เป็น หญ้า เนินดิน เป็นต้นไม้โดยรอบเนินดินโดยรอบนี้เลยนะครับ กำแพงเนี้ยสูงจากถนนประมาณ4 เมตรเลยค่ะแต่อยู่ในเนี้ยไม่รู้สึกเลยเนาะ ครับเพราะตอนที่เราเข้าบ้านมามันก็ยกขึ้นมาแล้วใช่ไหมครับ ใช่ก็คือทำให้แบบทอนสเกลรั้วลงมาค่ะ แต่มุมนี้มันเงียบจริงๆนะครับ เงียบกริบเลยค่ะ โอเคงั้นขอเข้าไปดูด้านในนิดนึงนะฮะ ได้ นี่คือส่วนพักผ่อนของเจ้าของบ้านนะครับพี่หมีครับ ค่ะ พอเห็นแบบนี้เนี่ยมันเป็นเหมือนกล่องกระจกที่อยู่กลางสวนอย่างนี้เลยนะครับ มีฟังก์ชันอะไรบ้างครับพี่อันนี้ที่ผมเห็นก็คือจริงๆเหมือนเป็นห้องนอนเลยนะค ห้ รั องนอนเลยค่ะ นอนแล้วก็มีนั่งเก้าอี้นั่งพักผ่อนนิดนึงทำ ครั งา บ นก่อนนอนนิดหน่อย อ่า อะไรแบบนั้นค่ะ แล้วส่วนข้างในก็จะเป็นห้องน้ำ ครับผม ค่ะกับห้องแต่งตัว อ่า walk-in closet ครับ ก็คือจริงๆแบ่งเป็น2ส่วนตรงนี้ผนังที่กั้นก็คือกั้นห้องน้ำกับ walk in ที่สามารถเดินเชื่อมถึงกันได้ ใช่ แล้วตัวนี้ก็เป็นพักผ่อนก็คือนอนเลยจริง ใช่ค่ะ ๆครับ เพราะว่าปาร์ตี้อย่างหนักมาแล้ว มาแล้ว ตรงนี้ก็คือเซมาเนาะที่ ต้องล้มตัวลงนอนแล้วไม่ควรจะนั่งเล่นอะไรอีกต่อไป แต่ว่าโดยรอบ ค่ะ ก็มันก็ยังมีพื้นที่ที่แบบจริงๆยังนั่งหย่อนขาในพักผ่อนโดยรอบข้างนอกได้นะครับ ใช่ แต่จุดที่ผมชอบก็คือเรื่องของวัสดุต่างๆนะครับอย่างเช่นเราดูที่พื้นไม้ก่อนก็ได้อย่างการปูก็คือจะเป็นลายแบบก้างปลาแล้วก็อย่างตัวโพรเมมันก็จะมีดีไซน์ของแพทเทิร์น ค่ะ ที่ก็ นิด นิด มี ๆ คอนติเนียกันนิดหน่อย ล้อๆกันหน่อย อะไร นะครับ ค่ะ รวมถึงพออย่างผนังตรงด้านหลัง ค่ะ หัวเตียงตรงนี้ก็เป็นไม้ที่สีเข้มขึ้นมาหน่อยนะครับ ใช่ จริงๆในเรื่องของโทนสีการเลือกวัสดุต่างๆอย่างตรงบานประตูที่เข้าไปห้องน้ำมันก็จะมีความเหมือนเป็นโลหะหน่อยแต่มันเป็นลามิเนตอะไรอย่างนี้ใช่ไหมครับ ใช่ค่ะ ตัวบานเป็นลามิเนต ครับ แต่ว่าตัวขอบอันเนี้ยก็คือจะเป็นเหล็กจริงๆ เพราะอยากให้แบบดูแบบดิบๆหน่อย ตัวไม้อันนี้กับตัวเสาข้างนอกก็ทำสีแบบเดียวกัน จะได้แบบดูคอนติเนียเข้ามาหากันก็คือส่วนที่มันเป็นผนังทึบข้างนอกเนี่ยก็คือจะคอนติเนียแบบสีไม้เข้ามาเลย เป็นเข้ม จะมีในส่วนที่อ่อนหน่อยก็คือส่วนพื้น ใช่ กับส่วนฝ้าด้านบนที่เป็นขาวไปเลยนะค ๆ รับ ใช่ค่ะ จริงๆอย่างหนึ่งที่ผมเห็นก็คือเหมือนพี่หมีจะมีการเล่นเชื่อมอิเลเมนต์ในแต่ละส่วนของบ้านนะพี่แล้วก็ให้มันต่อเนื่องกันมาจากเลเยอร์ข้างนอก ใช่ ข้างในก็ยังมีเชื่อมกันต่อกันมา ใช่ อยู่ ค่ะ ทำให้มันก็เหมือนเป็นเรื่องเดียวกันที่เรายังคงเล่ามันต่อมา ใช่ ครับ ค่ะ คือภาพรวมมันก็จะได้เป็นแบบเรื่องราวเดียวกัน บริเวณตรงนี้ก็จะเห็นว่าต้นขานางเนี่ยล้อมรอบเลยนะพี่แบบหลายต้นเลยฮะ ใช่ อันนี้คืออยากให้มันแบบ มันอยู่ในป่า อ่า พยายามจะจัดสรรสวนของแต่ละส่วนให้ได้แบบมีเป็นของตัวเองแล้วก็มีเอฟเฟกต์ที่แบบกำลังดีอะไรแบบเนี้ยค่ะ ครับ มี proportion ของสวนที่ดูแบบคือไม่เบียดมาก แต่ว่าก็ไม่ได้ใหญ่จนเกินไป เกลี่ยๆให้แบบว่าใช้งานได้แบบทั้งบ้าน ครับ คือจริงๆพอเรามาถึงจุดนี้ของบ้านนี่ก็ต้องบอกว่าตัวพื้นที่บ้านค่อนข้างกว้างเลย ค่ะ แต่ว่าส่วนที่มันเป็น2ชั้นคือมีแค่ด้านหน้าจริงๆนะพี่ ใช่ นอกจากนั้นคือเป็นชั้นเดียวยาวตลอดเลย ใช่ ก็คือในส่วนของห้องนอนแต่ละห้องอ่ะไม่ใหญ่อะค่ะ ครับ ถ้าเทียบกับตัวบ้านที่เป็นแบบบ้านสเกลนี้อื่นๆ ห้องนอน อืม ก็จะใหญ่ๆ เราก็ ครับ ไม่ได้เน้นเราก็ไปเน้นแบบพื้นที่ส่วนกลางใหญ่ มันก็มีการออกแบบที่สุดท้ายก็กลับไปตอบความต้องการของเจ้าของจริงๆนะครับพี่ ว่าเขาอยากจะได้พื้น ๆ ที่ ใช่ใช่ ตรงไหน ที่น เย อน อะ ก็มี ตรงไหน ให้เนี้ย น้อย ละค่ะ อ่า เน้นปาร์ตี้ก็ ครับ เน้นไปอะไรแบบนั้นพี่หมีว่าบ้านหลังนี้เนี่ยพอสร้างเสร็จแล้วมันมีมุมมองอะไรที่พี่ได้รับจากการออกแบบบ้านหลังนี้บ้างครับ ก็คือการให้ความสำคัญกับ Open Space ครับ กับความเชื่อมต่อของ Space ในแต่ละส่วน อืม กับสวนกับสถาปัตยกรรม ฮะ กับการให้ brief ของเจ้าของบ้านที่ค่อนข้างชัดเจน อ่า ก็จะทำให้เราสามารถออกแบบบ้านได้แบบตรงกับความต้องการ ครับ โดยที่ไม่ได้มีแบบ space ที่มันแบบเผื่อเหลือเผื่อขาดอะไรไว้มากมายอะไรแบบนั้นค่ะ ครับ ให้ใช้แบบ space ได้อย่างคุ้มค่า แล้วก็ในมุมของที่ผมรู้สึกเลยคือสเปซในแบบรีสอร์ทแบบเนี้ยฮะสมมติมี ค่ะ คนดูคลิปนี้ก็อาจจะมีคนแบบว่า อยากจะมีคอร์ดแบบนี้
มีสระแบบนี้มีดอก ค่ะ ไม้แบบนี้ว่าอยากได้บันไดเวียนแบบเนี้ย ค่ะ หรือบางคนไปเจอโรงแรมที่มีสไลเดอร์มีอะไรอย่างเงี้ยนะพี่ อืม ซึ่งในมุมมองของพี่ถ้าที่พี่เป็นสถาปนิกครับสมมติถ้ามีคนให้โจทย์อะไรเงี้ยพี่มีความรู้สึกว่าเราควรจะแบบก็ออกแบบให้เขาอย่างนั้นเลย หรือจริงๆเราควรจะต้องหาจุดลงตัวควรจะมีการ ก็จริงๆก็ควรจะต้องมาคุยกันนะคะว่าคุณอยากได้อย่างนั้นจริง ๆ หรือเปล่าอยากได้แค่ไหน ครับ เราคือถ้าไม่มีปัญหาเรื่องเงินหรืออะไรมาแบบตั้งไว้แบบ3 ปีแล้วเอาออกเงี้ยก็ทำไปเถอะอะไรแบบเนี้ยค่ะ แต่ว่า ครับ คือส่วนใหญ่เรามันก็แบบบ้านหลังนึงมันก็ไม่ได้สร้างกันแบบว่าบ่อยๆเนอะมันก็ต้องคิดเยอะนิดนึงว่าเราจะอยู่กันไปแบบกับมันได้นานแค่ไหน อย่างชอบบันไดเวียนไปชอบที่รีสอร์ทเนี้ยเราเลยรีสอร์ทเนี่ยแบบ3 ครั้งเราจบทริปแล้วกลับบ้าน แต่ถ้าใช้บันไดเวียนของเราอยู่กับเราทุกวันเดินขึ้นไปทุกวัน365 วันนี้ 365 วันแล้วต้องถือของที่จากซูเปอร์มาร์เก็ตเดินขึ้นบ้านไปอย่างเงี้ยก็อาจจะไม่เวิร์กก็ต้องคุยกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ สุดท้ายก็ต้องหาฟังก์ชันที่ตอบโจทย์ความต้องการและการใช้ชีวิตของเราจริงๆ ใช่ค่ะต้องใช้งานสะดวกด้วยสวยด้วยอะไรแบบนั้นค่ะอันนี้ของบ้านเนี้ยคือที่มันดูแบบสวยงามแล้วก็สะดวกเพราะว่าเขามีคนที่แบบสามารถ maintenance ได้แบบคุณต้องเตรียมพร้อมเรื่องแบบงานระบบแบบเยอะมาก maintenance สูงมากค่ะ อันนี้เป็นสิ่งหนึ่งที่ต้องฝาก มันจะมีค่าใช้จ่ายแบบหลังบ้านอีกเยอะอะค่ะ เพราะบางทีถ้าเราอยากจะได้เอลิเมนต์บางอย่างแต่ว่าเราไม่มีการวางแผนเรื่องของงานระบบไว้มันก็ ใช่ชำรุดง่าย ใช่ ก็เป็นบ้านหนึ่งหลังที่ก็สเปซมีความน่าสนใจมาก แล้วก็มันมีความลึกลับมีความน่าค้นหา แล้วก็มันเซอร์ไพรส์ผมตลอดเวลาเลยที่สำคัญกลับไปตอบเรื่องของการที่เขาได้พักผ่อนจริงๆนะครับขอบคุณพี่หมีมากนะครับที่วันนี้พามาชมบ้านหลังนี้ครับจริงๆแล้วพี่หมีเป็นคนที่ไม่เคยออกสื่อเลยนะฮะแล้วก็นี่เป็นครั้งแรกเลยใช่ค่ะครับผมขอบคุณมากครับเจอกันใหม่ครั้งหน้านะครับพี่หมีผมจะพยายามพาพี่มาออกสื่อบ่อยๆครับจะดีเหรอ